Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.ค่ะก็เดี๋ยวจะมาลองสอนแบบง่ายๆค่ะคืออุ้มก็เพิ่งจะเล่นอูคูเลเล่เป็นก็ไม่ได้โปรอะไรแต่ก็อยากจะแนะนำเผื่อบางคนแบบซื้อมาเล่นแล้วรู้สึกว่าแบบเล่นไม่ได้สักเพลงเลยสักทีนะคะก็คือเข้าใจแล้วก็อยากจะให้เป็นกำลังใจต่อไปก็อยากจะสอนกับเพลงไม่เรียกสอนดีกว่าเรียกว่าแนะนำกับเพลง Happy Birthday นะคะจะสอนแบบเบสิกแนะนำแบบเบสิกมากๆเลยนะคะก็เพลงนี้จะประกอบไปด้วย3คอร์ดก็คือคอร์ด C คอร์ด G แล้วก็คอร์ด F นะคะเดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าคอร์ดต่างๆจัดยังไงบ้างนะคะสำหรับคอร์ด C ก็คือที่ช่องที่3นะคะเส้นที่4เอานิ้วนางเส้นเดียวค่ะช่องที่3นะคะเส้นที่4นิ้วนางค่ะแล้วก็คอร์ดต่อมาคือคอร์ด G ก็คือเอานิ้วกลางนะคะช่องที่2เส้นสุดท้ายเส้นที่4นะคะเอาไว้นิ้วกลางไปไว้นะคะแล้วก็ช่องเดียวกันช่องที่2แต่เส้นที่2ให้เอานิ้วชี้ไปไว้ค่ะแล้วก็ช่องที่3เส้นที่3ก็เอานิ้วนางไปไว้นะคะก็คือจะจับ3เส้นแบบนี้อีกทีนะคะช่องที่2นะคะนิ้วนางโทษค่ะช่องที่2นิ้วกลางอยู่เส้นสุดท้ายเส้นที่4ค่ะช่องที่2เส้นที่2เอานิ้วชี้วางค่ะแล้วก็ช่องที่3นะคะเอานิ้วนางไว้ที่เส้นที่3ค่ะจะเป็นคอร์ด G นะคะคอร์ดสุดท้ายง่ายๆค่ะก็คือคอร์ด F ให้เอานิ้วกลางนะคะไว้ที่ช่องที่2เส้นที่4เส้นแรกค่ะเส้นที่1ค่ะแล้วก็นิ้วชี้ให้ไว้ที่ช่องแรกนะคะเส้นที่2เอ๊ะเส้นที่3ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นอย่างงี้จับ2เส้นนะคะนี่นะคะก็คอร์ดก็จะเป็นแบบนี้ค่ะก็ไม่ยากนะคะก็ต่อไปก็คือเมื่อได้คอร์ดแล้วมันจะไล่วนไปเรื่อยๆค่ะ C G C G แล้วก็เป็น F นะคะเดี๋ยวมาลองดูกันทีละประโยคดีกว่านะคะเดี๋ยวจะลองร้องนะคะแล้วก็จะบอกว่าเปลี่ยนตรงไหนนะคะก็เริ่มต้นด้วย C ค่ะ Happy birthday to เปลี่ยนนะคะ G Happy birthday to เปลี่ยนนะคะ C Happy birthday happy เปลี่ยนเป็น F นะคะ birthdayแล้วก็ C นะคะ Birthday to เป็น G ค่ะ You have เป็น C Birthday to G ค่ะ You Happy birthday to เป็น C Happy birthday Happy birthday เป็น F นะคะ Dayเป็น C ค่ะ G ค่ะ to you กลับมาเป็น C นะคะค่ะก็ดูไม่ยากใช่ไหมคะก็ถ้าใครชินกับการเล่นแบบตีลงธรรมดาแล้วนะคะก็ขอแนะนำวิธีง่ายๆที่จะเพิ่มอรรถรสให้กับเพลงให้เรารู้สึกดูโปรขึ้นนะคะก็โดยการตีแบบลงขึ้นขึ้นลงขึ้นขึ้นลงเปลี่ยนคอร์ดไปเรื่อยๆนะคะเดี๋ยวจะลองวนให้ดูสักรอบนะคะลงขึ้นขึ้นลง G นะคะลงขึ้นขึ้นลง F ลงขึ้นขึ้นลง C ลงขึ้นขึ้นลงลองฝึกอย่างนี้ดูนะคะลงขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงแล้วก็เปลี่ยนคอร์ดไปตามเมื่อกี้นะคะก็เดี๋ยวลองเล่นให้ดูอีกทีนึงอุ้มจะพูดเป็นคอร์ดร้องเป็นคอร์ดเลยแล้วกันนะคะจะได้ จำได้แล้วก็เข้าใจนะคะเริ่มเลยนะคะ
C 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 G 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 C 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 F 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 C C C G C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  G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  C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  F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  C G C ประมาณนี้นะคะตอนสุดท้ายเนี่ยปกติเราตีเป็นลงลงขึ้นขึ้นลงใช่ไหมคะตอนท้ายเนี่ยที่เป็นของประโยคที่สองที่เป็น Happy Birthday to you ก็มันจะเป็น F ใช่ไหมคะแล้วก็จะเป็น Happy Birthday to you ก็ลองเล่นแบบตีลงธรรมดาก่อนนะคะก็จะเป็น2ที Happy Birthday to you เป็น C G C นะคะก็จะเป็นแบบนี้แต่ว่าถ้าใส่ลูกเล่นเข้าไปนิดนึงก็คือจะเป็นคือลงลงขึ้นแล้วก็ค่อยเปลี่ยนนะคะลงขึ้นแล้วก็จบถ้าเป็นที่ C ก่อนนะคะลงลงขึ้นแล้วก็ลงที่ G นะคะลงลงขึ้นแล้วสุดท้ายก็ไปที่4ทีนึง ก็จะสมบูรณ์แล้วค่ะสำหรับเพลง Happy Birthday แบบง่ายๆอย่างนี้ค่ะ